จุดกำเนิดของไก่ชนและไก่บ้านหรือแม้กระทั่งไก่เนื้อมาจากที่ไหนย้อนกลับไป 3,500 ปีในป่าทิพย์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บรรพบุรุษของไก่บ้านยุคใหม่ไก่ป่าแดงสายหรือชื่อภาษาถือเป็นชื่อวิทยาศาสตร์กาลัสปาดิเซียสเดินวนเวียนรอบทุ่งข้าวยุคหินใหม่และในตอนนั้นมนุษย์ยังไม่ได้มองมันเป็นอาหารครับก่อนที่ไก่มันจะกลายเป็นโปรตีนถูกๆในซูเปอร์มาร์เก็ตมันเคยถูกบูชาเป็นเทพเจ้ามันเคยถูกใช้ทำนายชะตากรรมของอาณาจักรและที่สำคัญที่สุดมันคือนักรบที่สร้างอุตสาหกรรมมูลค่าหลายแสนล้านบาทมาจนถึงทุกวันนี้ครับเรียกได้ว่ามีการแตกสาขาอาชีพเชิงสายพันธุ์ออกมาได้เยอะมากสวัสดีครับ FC กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องดังแดงเดือดวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องราวที่ลึกที่สุดเรื่องหนึ่งของวงการปศุสัตว์โลกเรื่องของไก่ป่าที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกเปลี่ยนพันธุกรรมของอาหารบนโต๊ะเราและยังเป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมมูลค่ามหาศาลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกวันนี้และนี่คือตำนานไก่ชนฉบับเต็มก่อนอื่นเรามาเปลี่ยนความเชื่อเดิมของหลายคนตรงนี้เลยนะครับในอดีตเราเคยเชื่อกันว่ามนุษย์เริ่มเลี้ยงไก่ครั้งแรกในอินเดียที่ลุ่มน้ำสินธุจากภาพการบันทึกลงบนวัตถุโบราณในสมัยนั้นที่มีรูปสัญลักษณ์คล้ายๆไก่แต่มันไม่ได้หมายความว่าไก่นั้นถูกเริ่มจับมาเลี้ยงตั้งแต่ยุคสมัยนั้นและงานวิจัยล่าสุดตีพิมพ์ในวารสาร PNAS ปี 2022 โดยทีมนักวิจัยจากออกฟอร์ดและมิวนิกได้ปฏิวัติความเข้าใจนี้ทั้งหมดเพราะว่าหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนั้นคือกระดูกไก่บ้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยืนยันได้แน่นอนว่าเป็นไก่ที่ถูกเลี้ยงโดยมนุษย์นั้นไม่ได้อยู่ที่อินเดียไม่ได้อยู่ที่จีนแต่อยู่ที่บ้านโนนวัดจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยครับอายุประมาณ 1,650 ถึง 1,250 ปีก่อนคริสตกาลนักวิจัยพบว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์เลี้ยงไก่ได้เป็นครั้งแรกไม่ใช่เพราะเราไปจับมันแต่เพราะนาข้าวครับเมื่อบรรพบุรุษของเราเริ่มปลูกข้าวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไก่ป่าก็เริ่มเข้ามากินเมล็ดข้าวที่ร่วงในนาค่อยๆชินกับมนุษย์และเริ่มทำรังใกล้บ้านนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างคนกับไก่ในประวัติศาสตร์ปศุสัตว์โลกครับในหลุมศพยุคโบราณที่บ้านโนนวัดนักวิจัยพบโครงกระดูกไก่ทั้งตัวฝังคู่กับศพมนุษย์ครับไม่ใช่กระดูกที่ถูกตัดแต่งแบบกินเนื้อสำหรับการรับประทานแสดงว่าในยุคแรกสุดมนุษย์ไม่ได้กินไก่ครับ FC เรามองมันเป็นเพื่อนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเดินทางไปกับเราในโลกหน้านี่คือหลักฐานทางโบราณคดีว่าก่อนจะกลายเป็นเนื้อไก่เคยเป็นสิ่งที่ไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไก่บ้านแพร่กระจายจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พร้อมกับการขยายตัวของเกษตรกรรมมันเดินทางไปทุกที่ครับจีนอินเดียตะวันออกกลางแต่ในแต่ละพื้นที่มนุษย์ปรับแต่งสายพันธุ์ของมันต่างกันตามวัฒนธรรมและตามความนิยมของแต่ละพื้นที่ไก่ไทยเหลืองหางขาวถูกพัฒนาให้มีโครงสร้างสูงอกผายกระดูกหนาและมีหงอนหินลัดรูปลดพื้นที่เป้าหมายเชิงชนของไก่ไทยคือนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทบทขยี้ตรงหน้าครับอารมณ์ว่าเป็นมวยเข่าศอกวงในส่วนไก่พม่าตัวเล็กกว่าแต่ฉลาดมากมันมีเชิงชนที่เรียกว่าม้าล่อแกล้งวิ่งหนีให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะแล้วหันกลับมาตบเข้าจุดสำคัญมีเหลี่ยมและ IQ สูงและที่อินเดียไก่อาซิลลักษณะรูปร่างหนาล่ำสันกล้ามเนื้อเป็นมัดๆกระดูกใหญ่และแข็งแรงมากปากหนาเชิงชนคล้ายๆไก่ไทยหรือที่ชาวบ้านในไทยเรียกกันว่าไก่เชิงกลับมาที่ต้นสายของไก่ทั้งหมดทั้งปวงในธรรมชาติไก่ป่าแดงตัวเล็กมากน้ำหนักไม่ถึงกิโลแต่ไก่ชนสมัยใหม่อาจหนัก 3-4 กิโลนี่ไม่ใช่การเกิดขึ้นเองมนุษย์ใช้เวลาเป็นพันปีคัดเลือกครับคัดความก้าวร้าวคัดความเร็วคัดมวลกระดูกจนสร้างสัตว์ตัวใหม่ขึ้นมาเลยและที่น่าทึ่งคือทุกการคัดเลือกพวกนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีใครรู้จักคำว่าพันธุศาสตร์เลยครับแต่มาจากสิ่งที่เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของในท้องถิ่นนั้นๆซึ่งปัจจุบันการพัฒนาไก่ชนก็ยังคงใช้วิธีนี้มากกว่าวิทยาศาสตร์สมัยอยู่ข้ามไปอีกซีกหนึ่งของโลกครับในปีคริสตศักราช 1835 ประเทศอังกฤษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชื่อโจเซฟพีซซึ่งเป็นชาวเควเกอร์กลุ่มคริสตศาสนิกชนนิกายโปรเตสแตนต์ที่ถือกำเนิดขึ้นในประเทศอังกฤษช่วงกลางศตวรรษที่ 17 และสมาชิก SPCA The Society for the Prevention of Cruelty to Animals ได้เสนอกฎหมายที่ชื่อว่า Cruelty to Animal Act 1835 ห้ามการชนไก่ห้ามการล่อหมีห้ามการต่อสู้ของสัตว์ทั้งหมดแต่เฉพาะในอังกฤษและเวลส์นะครับส่วนสกอตแลนด์ใช้กฎเดียวกันในปี 1895 อีก 60 ปีต่อมา
และต่อมาก็ค่อยๆผ่านไปทุกรัฐในอเมริกาจนรัฐสุดท้ายรัฐลุยเซียนาแบนในปี 2008 จนในที่สุดครับแม้กฎหมายจะห้ามการชนแต่นักผสมพันธุ์ในตะวันตกไม่ปล่อยให้สายเลือดนักรบสูญพันธุ์ครับในปี 1820 ที่เมืองคอร์นวอลอังกฤษเซอร์วอลเตอร์ราเลกิลเบิร์ตเอาไก่เรดอะซิลจากอินเดียมาผสมกับไก่ลอร์ดเดอร์บี้ของอังกฤษและแบล็กซูมาตราจากอินโดนีเซียสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าคอร์นิชหรืออินเดียนเกมและ FC รู้ไหมครับไก่เนื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตทุกตัวที่เรากินทุกวันนี้คือลูกหลานของการผสมคอร์นิชกับไวท์พรีมัลล็อกเรียกว่าคอร์นิชครอสโดยพันธุกรรมแล้วไก่เนื้อบนโต๊ะเราก็คือไก่ชนที่ถูกแปรสภาพมาเป็นเครื่องผลิตเนื้อแต่คัดจากตัวที่ไม่ดุร้ายและให้อัตราแลกเนื้อที่สูงถัดมาวงการไก่ชนในเอเชียทุกวันนี้ไม่ได้ซบเซาลงไก่ชนไม่ใช่กีฬาบ้านนอกอีกต่อไปฟิลิปปินส์เกิดการขยายตัวด้านไก่ชนมีอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าประมาณ 50,000 ล้านเปโซหรือราว 30,000 ล้านบาทต่อปีและถ้านับการพนันอีสบงออนไลน์ระดับ global ทะลุ 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีการชนไก่กลายเป็นเศรษฐกิจเต็มรูปแบบมีโรงเลี้ยงมีลู่วิ่งสำหรับสัตว์มีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาดูแลโภชนาการมีการทำผสมเทียมและไก่แชมเปี้ยนเพียงตัวเดียวอาจขายได้ราคาเป็นล้านบาทในประเทศไทยเราเองก็มีเรื่องราวลักษณะเดียวกันเสียเบิร์ต ส.มีสุวรรณนักธุรกิจไก่ชนเปิดเผยกับสื่ออัลจาซีราว่ารายได้เขาประมาณ15 ล้านบาทต่อเดือนนี่คือเส้นทางที่ทำให้คนจนกลายเป็นเศรษฐีได้จริงในประเทศไทยโดยสรุปจากเครื่องมือทำนายชะตากรรมของคนยุคบานนอนบอดสู่เพื่อนในหลุมศพยุคหินใหม่สู่ผู้รอดชีวิตจากกฎหมายปี 1835 และกลายเป็นนักกีฬาพันธุกรรมเงินล้านในวันนี้ไก่ชนคือสิ่งมีชีวิตที่เดินเคียงข้างมนุษย์มา 3,500 ปีและยังไม่หยุดเปลี่ยนแปลงโลกของเราถ้า FC ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ปศุสัตว์แบบเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามดังแดงเดือดไว้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าอยากฟังเรื่องสัตว์ตัวไหนต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ